คำร้องติดหูตรึงใจแฟนเพลงบวกกับเทคนิคการร้องที่ใช้พลังเสียงมีเสน่ห์แบบลูกทุ่งแท้ทำให้เกือบครึ่งของนักร้องประกวดเงาเสียงชาตรีศรีชนเวทีวัดนากระรอกจังหวัดชลบุรีเลือกเพลงสมสารมาถ่ายทอดด้วยความชื่นชอบบทเพลงเป็นทุนเดิมบทเพลงเก่าในความทรงจำทั้งสาวผักไห่สมัครรักสมัครแฟนทหารห่วงเมียเมาเหล้าเมารักช่วยให้แฟนเพลงย้อนรำลึกถึงยุคโด่งดังของชาตรีศรีชนเมื่อเกือบ50ปีก่อนผู้เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงที่วงการยอมรับความสามารถที่ผ่านมาหลายครั้งก็จะเอาเสียงเหมือนจนเสียงเหมือนไม่ค่อยมีแล้วครับชอบไม่ชอบก็คุณคิดดูแล้วกันนั่งมอไซค์ขี่มอไซค์มากับแฟน2คนขี่มอไซค์มาจากกรุงเทพมาถึงร้องที่นี่ไม่ใช่รถยนต์ด้วยไม่มีรถยนต์มีแต่มอไซค์ตั้งใจมาโดยตรงเลยครับคุณแม่คุณพ่อก็ชอบเปิดให้ฟังตอนเด็กๆครับก็ที่ชอบเลยก็มีเพลงสมสารแล้วก็เมาเหล้าเมารักครับสมสารทรมานมานานหลายปีขาดคนเมตตาปราณีขาดน้องดีการร้องของชาตรีศรีชนนะคะนอกจากจะมีสำเนียงเด้อที่เป็นเอกลักษณ์แล้วหางเสียงก็ต้องเพราะด้วยจะหาเงาเสียงหรือว่าคนที่ร้องใกล้เคียงก็คงจะยากสักหน่อยค่ะวันนี้กติกาก็เลยไม่ยากอะไรนะคะแค่ใช้ไมค์ตัวเดียวกันแล้วก็ร้องเพลงเดียวเท่านั้นของชาตรีศรีชนใครที่ตรงใจกรรมการที่สุดก็รับรางวัลไปเลยค่ะวันนี้นักร้องก็เลยมาหลากหลายนะคะทั้งในชลบุรีเจ้าของพื้นที่ฉะเชิงเทรานะคะสมุทรปราการกาญจนบุรีอุดรธานีหรือแม้แต่อุตรดิตถ์ก็มาด้วยความคิดถึงเพลงของชาตรีศรีชนซึ่งยังเป็นนักร้องในดวงใจค่ะจะมาครับร้องคุณคงลืมผมก่อนหวนย้อนมาตอนหนหลังวอนแฟนเพลงแต่งขึ้นเพื่อเรียกคะแนนความนิยมกลับคืนมาในฐานะนักร้องขวัญใจเมื่อพ้นโทษคดีทหารเป็นอีกบทเพลงเล่าอดีตบนเส้นทางลูกทุ่งของชาตรีศรีชนซึ่งความสำเร็จในฐานะนักร้องดังยังบอกเล่าบนเวทีผ่านความทรงจำของคนลูกทุ่งร่วมยุคสมัยแรกเข้าวงการที่ร่วมวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองก่อนมาสร้างชื่อกับวงศิษย์สุรพลสมบัติเจริญซึ่งเรียมดาราน้อยคู่ลูกทุ่งเสียงดีที่มีผลงานแห่งความทรงจำร่วมกันในเพลงกล่อมหอประกอบภาพยนตร์มามืดปี2513นำมาร้องสดหน้าเวทีเล่าความทรงจำที่มีต่อเพื่อนร่วมวงการในช่วงเวลารำลึก28ปีการจากไปข้าเป็นนักร้องคนหนึ่งที่อยู่ในดวงใจของแฟนเพลงทั่วประเทศนะคะไม่ใช่เฉพาะชลบุรีเท่านั้นแล้วก็รู้สึกดีใจแทนแล้วก็ดีใจมากๆที่ว่ายังมีคนนึกถึงชาติศรีชนอยู่ยังไงก็คงไม่ลืมนักร้องรุ่นเก่าๆอัธยาศัยดีนะเขาก็พูดจากันเรียบร้อยแล้วก็ผมเองก็ยังเคยได้ร้องผลงานเขาเพลงชื่อกลัวเมียนะก็เคยได้ร้องเพลงของชาตรีเขาเขียนไว้แล้วก็ผมก็ได้บันทึกเป็นเสียงไว้เพลงชาตรีศรีชนเป็นลูกทุ่งมากความสามารถประพันธ์เพลงไว้ถึง200เพลงซึ่งกว่าครึ่งได้บันทึกเสียงเป็นบทเพลงแห่งความทรงจำโดย7ปีมานี้คนพื้นที่บ้านนากระรอกจัดเวทีรำลึกต่อเนื่องพร้อมสร้างรูปปั้นไว้กับวัดด้วยความภาคภูมิใจไม่ลืมเลือนอดีตลูกทุ่งผู้เคยสร้างความสุขจากเสียงเพลงน้ำอ้อยจำจิตไทย PBS รายงาน